สวัสดีครับวันนี้นะครับเดี๋ยวชิวจะมาเล่าให้ฟังว่าชิวมีนาฬิกาอะไรบ้างเริ่มจากเรือนแรกก่อนดีกว่าเรือนแรกเนี่ยคือเรือนนี้นะครับอันนี้เป็นของคาซิโอตอนทำงานใหม่ๆรู้สึกว่าเห็นพี่ทำงานใช้นาฬิกาเหล็กแล้วดูเท่จังก็เลยไปซื้อบ้างซีรีส์ถัดมาที่เราใช้ก็คือตัวนี้ของ DW ตัวนี้ก็จะเป็นแบบขวัญใจฮิปสเตอร์อะไรประมาณนี้ป่ะเป็นนาฬิกาที่ไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนอกจากการเป็นนาฬิกาเอาไว้ใส่แบบใส่ถ่ายรูปใส่ไปเที่ยวใส่วันสบายๆก็ตัวนี้ก็เวิร์กส่วนที่ชิวใช้บ่อยที่สุดเนี่ยคือตัวนี้นะครับเป็นสมาร์ทวอชมันสามารถแจ้งเตือนได้มันสามารถ track ได้ว่าเรานอนดีไหมเรานอนกี่โมงตื่นกี่โมงมี sleep cycle ที่ดีไหม deep sleep เยอะไหมนอนอิ่มไหมว่างั้นเถอะช่วย track เวลาเราวิ่งได้ว่าเราวิ่ง heart rate เท่าไหร่วิ่งโซนอะไรวิ่งความเร็วดีไหมอะไรอย่างเงี้ยวิ่งกี่กิโลวันนี้เดินไปกี่ก้าวแล้วเวลาเที่ยวเนี่ยบางทีเราก็แบบอยากรู้ใช่ไหมวันนี้แบบเฮ้ยเดินปารีสทั้งวันเลย20กิโลเงี้ยก็แบบเป็นความภูมิใจเล็กๆว่าเฮ้ยวันนี้ไม่ได้ออกกำลังกายนะมาเที่ยวแต่ว่าก็ได้เดินจนครบ20กิโลอะไรประมาณนี้แต่ที่ไม่ชอบเลยอย่างเดียวคือมันไม่สวยมันใส่ออกกำลังกายได้อย่างเดียวมันไม่เหมาะสำหรับการใส่ไปงานไปอะไรเลยอ่ะบางทีเราก็อยากได้นาฬิกาตัวเดียวที่มันตอบโจทย์ทุกอย่างใช่ไหมก็เลยเป็นตัวนี้เป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทราคา 6,000 ที่ครบเครื่องมากๆนะครับมันจะเป็นหน้าปัดแบบที่ดูมีราคาเพราะว่ามันเป็นแบบสเตนเลสสตีลมันก็ค่อนข้างสวยเรารู้สึกว่ามันเหมาะเดี๋ยวใส่ให้ดูเห็นไหมใส่แล้วก็จะลุคประมาณนี้ใส่ได้ทั้งในชีวิตประจำวันใส่วิ่งก็ได้ใส่ว่ายน้ำก็ได้ตัวนี้เขาเคลมว่ามันกันน้ำได้ลึก50เมตรฟังก์ชันเขาก็มีแบบเป็น running course มี outdoor run indoor run ปั่นจักรยานว่ายน้ำดำน้ำไตรกีฬา exercise ต่างๆนะครับก็มีหลายสิ่งมากเวลาที่เราใส่วิ่งอ่ะมันสามารถดู heart rate ได้ด้วยนะมันจะขึ้นเป็นโซนมาให้เลยเนี่ยแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เขาเคลมว่าอยู่ได้2สัปดาห์เราใช้มาประมาณ 3-4 วันเนาะตอนนี้แบตเหลือ 85% นะครับส่วนของหน้าปัดนาฬิกาเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้ตามใจนะครับก็เขาก็จะมีรูปแบบมาให้เลือกนะครับเราค่อนข้างชอบอันนี้อยู่แล้วเราก็เลยใช้นี้เนาะข้อดีของตัวนี้ชิวสรุปเลยละกันที่ชิวชอบนะครับคืออยู่ได้2สัปดาห์ราคาไม่แพง 5,990 บาทสามารถ track การนอนได้ GPS ค่อนข้างแม่นนะครับเอาไปใส่วิ่งได้หน้าจอสวยมากถ้าเทียบเราชอบความสวยงามของหน้าจอเห็นปะถ้าเทียบแบบตัวเก่ากับตัวใหม่คือดูดีกว่าเยอะมากอันนี้ก็เป็นรีวิวสั้นๆในความคิดเห็นของชิวนะที่ชิวชอบHuawei Watch GT นะครับถ้าอนาคตเรามีรุ่นใหม่หรือมีแบรนด์ไหนที่เราชอบมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวยังไงคลิปหน้าเนี่ยเรามาเล่าให้ฟังอีกว่าเราไปซื้ออะไรมาอีก